หอยแกะหอยนี่แหละหอยที่มาเอามากำลังแกะเสียงปอกก็เป็นอย่างเด็กเสียงแกะหอยป๊อปสิเฟวิดีโอมาโกอะไรทำไมอ๊บมาล่ะกาเซ่พอตอกตะปูเอาป้ามนี่แกจังสิพี่น้องแตกออกมาแล้วนี่กับป้ามเอาคุเตเดตัวน่ะสิดิทุกคนสิพลิฟาซินว่าล่ะสิล่ะเวไอ้ไซอ่ะขณะนี้กำลังแย่หอยนะแย่หอยที่ก้อมพิกีบ่ได้ง่ายๆได้พี่น้องโซเชียลได้กินแต่มันเป็นหอยฟรีแต่มันเป็นหอยฟรีแมนเบิดนี่ขาวหวากล่างมีแต่หอยนี่เพียบเลยลูกหลายคักแม่นมาพี่ลูกแม่ลูกแม่กะสิมาเอาพี่ล่ะหลายคักการเอาแต่ว่าถุงมือระวังแผลคนกับมาพี่น้องพลังกับมาตรงนี้เป็นหม่องหอยนางรมโดยเฉพาะเลยนี่เอาปอกไปฝุ่นสิเอากระคูไปฝุ่นนี่มาเบิ่งแม่กับเมลานี่ถือถึงหอยไอ้ไรแล้วอันนี้จิ้มไปเลยพี่น้องจิ้มไปใช้ช่องปิดก็ได้หอยสดเอางัดปุ๊บปูดจิ้มใส่ถุงจิ้มหอยเอาปลาแน่หลายงัดทางงัดOui, tu sais, il y a celui à côté de Miasha. นี่พี่น้องเป็นจังซี่ล่ะมีแต่หอยทั้งนั้นเลยนี่นี่ก็หอยมีแต่หอยมีแต่หอยใหญ่หอยล้วนๆบรรยากาศเก็บหอยเบิดนี่อีปูอยู่หม่องนึงนี่หม่องหันโพดอีปูนี่จะนอนก็จะไปเอาอีปูอันนี้เอาหอยก่อนไปสวนพุ่นแล้วแม่จะไปถามว่าเชลีสิกัวกี่กวางสันริกายูpas pour l'instant อันนี้ก็เก็บหอยเขาก็มาแกกินอยู่หม่องเลยพี่น้องเนี่ยไปหาอีปู
ลงแห้งถือหอยบาทเลยได้ข่อย โอเคจุบๆเด้อพี่น้อง